วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบลำโพงนะวันนี้ตัว MBQuart แล้วก็ตัว Focal นะครับตอนนี้ Focal ติดตั้งอยู่ที่ในรถแล้วนะวันนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับไอตัวนี้เพื่อทดสอบเสียงดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าเคยทดสอบแล้วนะตอนที่ติดตั้งในตู้ลำโพงทีนี้ความแตกต่างรายละเอียดเนี่ยตัว Focal ทำได้ดีกว่าแหละแต่ทีนี้เดี๋ยวลองมาติดตั้งดูในรถว่าแล้วเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะก็ในการเซตตั้งค่านะครับผมตั้งค่าเสียงไว้ที่36นะฮะแล้วก็เสียงเบสนะครับเซตไว้ที่0เสียงสูงนะครับเสียงแหลมเนี่ยเอาเซตไว้ที่0เลนส์คู่หน้าอย่างเดียวนะครับตามทดสอบนะก็เดี๋ยวผลเป็นไงก็ไปฟังกันดูนะ